สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีตอีกครั้งนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้นำพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งการต่อสู้และการสร้างชาติที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์อุษาคเนย์ของเราครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่หลายท่านอาจเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแต่เชื่อเถอะครับว่ายังมีแง่มุมอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบนั่นคือเรื่องราวของสงครามพม่ากับสยามครับท่านผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับภาพของกองทัพมหึมาเคลื่อนพลนผ่านป่าเขาเสียงโห่ร้องกึกก้องเสียงดาบกระทบกันเสียงปืนใหญ่คำรามแผ่นดินลุกเป็นไฟมันคือภาพที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลานับร้อยปีครับความสัมพันธ์ระหว่างพม่าและสยามนั้นซับซ้อนยิ่งนักมีทั้งช่วงเวลาแห่งการค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่วงเวลาแห่งการศึกสงครามนั้นยาวนานและส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อทั้งสองแผ่นดินครับจุดเริ่มต้นแห่งความขัดแย้งเมื่อเพื่อนบ้านกลายเป็นคู่ปรับแล้วอะไรล่ะครับคือชนวนเหตุที่ทำให้สองอาณาจักรเพื่อนบ้านต้องหันดาบเข้าหากันคำตอบนั้นมีหลายปัจจัยครับท่านผู้ฟังทั้งเรื่องของการขยายอำนาจและอาณาเขตแน่นอนครับว่าในยุคสมัยนั้นอาณาจักรใดมีกำลังเข้มแข็งก็ย่อมต้องการแผ่ขยายอิทธิพลครอบครองดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และเส้นทางการค้าที่สำคัญใช่ไหมครับอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือทรัพยากรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช้างเผือกท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าช้างเผือกสำคัญอย่างไรในสมัยโบราณช้างเผือกถือเป็นสัญลักษณ์แห่งบุญบารมีและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์อาณาจักรใดมีช้างเผือกมากก็ยิ่งแสดงถึงความยิ่งใหญ่และมั่นคงการแย่งชิงช้างเผือกจึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของสงครามหลายครั้งเลยทีเดียวครับจนถึงกับมีคำกล่าวว่าสงครามช้างเผือกเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการเมืองภายในของแต่ละอาณาจักรเองด้วยครับเมื่อเกิดความอ่อนแอภายในการแย่งชิงราชสมบัติหรือความแตกแยกก็ย่อมเป็นช่องว่างให้อีกฝ่ายหนึ่งฉวยโอกาสเข้ามาแทรกแซงหรือโจมตีได้ใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสจริงๆครับยุคทองของหงสาวดีและการศึกครั้งสำคัญกับอยุธยาหากจะพูดถึงสงครามพม่ากับสยามในยุคแรกๆที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำคงหนีไม่พ้นช่วงเวลาที่อาณาจักรตองอูของพม่าเรืองอำนาจโดยเฉพาะในรัชสมัยของพระเจ้าตะเบงชเวตี้และพระเจ้าบุเรงนองหรือที่เรารู้จักกันในนามผู้ชนะ10 ทิศนั่นเองครับสองกษัตริย์ชาตินักรบผู้ยิ่งใหญ่ของพม่าในยุคนั้นได้สร้างกองทัพที่แข็งแกร่งและแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วดินแดนโดยรอบสงครามครั้งแรกในรัชกาลสมเด็จพระชัยราชาธิราชพ.ศ. 2081นี่ถือเป็นการปะทะกันครั้งสำคัญครั้งแรกครับเมื่อพระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงยกทัพมายังเมืองเชียงกรานซึ่งเป็นเมืองชายแดนของอยุธยาในขณะนั้นการรบครั้งนั้นจบลงด้วยชัยชนะของอยุธยาครับแต่ก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าพม่ากำลังก้าวขึ้นมาเป็นภัยคุกคามสงครามเสียสมเด็จพระสุริโยไทย พ.ศ. 2091 เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่พวกเรานะครับท่านผู้ฟังเมื่อพระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงยกทัพใหญ่มาล้อมกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งและในครั้งนี้เองที่วีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระสุริโยไทยพระอัครมเหสีในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์พระองค์ทรงสละพระชนชีพเพื่อปกป้องพระราชสวามีในสนามรบเป็นภาพที่สะเทือนใจและปลุกจิตสำนึกรักชาติให้แก่คนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับแม้ว่าครั้งนั้นอยุธยาจะสามารถป้องกันเมืองไว้ได้แต่ก็ต้องสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครับสงครามช้างเผือกและการเสียกรุงครั้งที่1 พ.ศ. 2112มาถึงยุคของพระเจ้าบุเรงนองครับกษัตริย์ผู้เกรียงไกรของพม่าพระองค์ทรงอ้างสิทธิ์เหนือช้างเผือกของอยุธยาและยกทัพมาอย่างยิ่งใหญ่อยุธยาในเวลานั้นอ่อนแอลงมากครับเนื่องมาจากความขัดแย้งภายในและการเตรียมพร้อมที่ดีพอ
สุดท้ายกรุงศรีอยุธยาก็เสียแก่พม่าเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2112 ครับเป็นความสูญเสียที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของเราท่านผู้ฟังลองนึกภาพความรู้สึกของคนในอยุธยาตอนนั้นสิครับบ้านเมืองที่เคยรุ่งเรืองกลับต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของศัตรูมันคงเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดและสิ้นหวังไม่น้อยเลยใช่ไหมครับแต่ในความมืดมิดนั้นเองครับแสงแห่งความหวังก็เริ่มปรากฏขึ้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวีรกษัตริย์นักรบผู้กอบกู้เอกราชหลังจากเสียกรุงครั้งที่1สยามตกเป็นประเทศราชของพม่าอยู่ถึง15 ปีครับแต่แล้วบุรุษผู้ถูกลิขิตให้มาเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือพระองค์ดำของเรานั่นเองครับพระองค์ทรงถูกส่งไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทำให้ได้เรียนรู้วิทยาทานและยุทธวิธีการรบของพม่าอย่างลึกซึ้งเมื่อทรงเจริญพระชรรษาและเสด็จกลับมายังอยุธยาพระองค์ก็ทรงเริ่มรวบรวมไพร่พลและเตรียมการกอบกู้เอกราชอย่างเงียบๆครับการประกาศอิสรภาพที่เมืองแครงพ.ศ. 2127นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบข่าวว่าพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงพระราชโอรสของพระเจ้าบุเรงนองคิดไม่ซื่อและวางแผนจะลอบปลงพระชนพระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยประกาศอิสรภาพไม่ขอขึ้นต่อหงสาวดีอีกต่อไปท่านผู้ฟังลองนึกถึงความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวของพระองค์ในวินาทีนั้นสิครับมันต้องใช้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนสงครามยุทธหัตถี พ.ศ. 2135 และแล้วก็มาถึงการศึกครั้งประวัติศาสตร์ที่คนไทยทุกคนรู้จักกันดีครับสงครามยุทธหัตถีที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่าและทรงได้รับชัยชนะอย่างงดงามชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการประกาศศักดิ์ศรีของสยามให้ประจักษ์แก่ปฐพีแต่ยังเป็นการปลดแอกสยามออกจากอำนาจของพม่าอย่างสมบูรณ์ครับมันคือชัยชนะที่แลกมาด้วยพระปรีชาสามารถและความเสียสละของพระองค์และเหล่าทหารกล้าจริงๆครับหลังจากนั้นสมเด็จพระนเรศวรยังทรงทำศึกกับพม่าอีกหลายครั้งเพื่อขยายอาณาเขตและสร้างความมั่นคงให้แก่กรุงศรีอยุธยาพระองค์ทรงเป็นต้นแบบของกษัตริย์นักรบผู้ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆใช่ไหมครับความสงบชั่วคราวและการผลัดแผ่นดินหลังสิ้นรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชาสยามก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่ค่อนข้างสงบสุขจากการรุกรานของพม่าอยู่ระยะหนึ่งครับทั้งสองอาณาจักรต่างก็มีปัญหาภายในที่ต้องจัดการพม่าเองก็เริ่มอ่อนแอลงหลังจากสิ้นสุดยุคของกษัตริย์ผู้เข้มแข็งอย่างไรก็ตามความขัดแย้งก็ยังคงคุกรุ่นอยู่เป็นระยะครับมีการกระทบกระทั่งกันตามหัวเมืองชายแดนบ้างประปรายแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นสงครามใหญ่เหมือนในอดีตสยามในยุคนี้โดยเฉพาะในรัชสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชก็ได้หันไปให้ความสำคัญกับการค้าและการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกมากขึ้นครับแต่ท่านผู้ฟังครับประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยใช่ไหมครับเมื่อเวลาผ่านไปปัจจัยต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้งการล่มสลายของอยุธยาโศกนาฏกรรมครั้งที่ 2 พ.ศ. 2310 นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับคนไทยครับการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 ในปี พ.ศ. 2310 พม่าในยุคนั้นได้ก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นคือราชวงศ์คองบองโดยมีพระเจ้าอลองพญาเป็นปฐมกษัตริย์พระองค์ทรงเป็นนักรบผู้เก่งกาจและสามารถรวบรวมพม่าให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งจากนั้นก็เริ่มแผ่ขยายอำนาจออกไปรอบล้านรวมถึงสยามด้วยครับการรุกรานครั้งแรกในสมัยพระเจ้าอลองพญา พ.ศ. 2303 พระเจ้าอลองพญาทรงยกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาด้วยพระองค์เองแต่โชคยังเข้าข้างสยามครับเมื่อพระเจ้าอลองพญาทรงได้รับบาดเจ็บจากปืนใหญ่ระเบิดระหว่างการบัญชาการรบและสิ้นพระชนระหว่างทางกลับพม่าทำให้ทัพพม่าต้องถอยกลับไปแต่ภัยคุกคามยังไม่จบสิ้นครับ
พระเจ้ามังระพระราชโอรสของพระเจ้าอลองพญาผู้มีความมุ่งมั่นที่จะสานต่อนโยบายของพระราชบิดาได้ส่งกองทัพขนาดมหึมาเข้ามาโจมตีอยุธยาอีกครั้งโดยแบ่งกำลังออกเป็น2 ทางคือทางเหนือนำโดยเนมิโอสีหบดีและทางใต้นำโดยมังมหานรธาอยุธยาในเวลานั้นแม้จะยังคงเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แต่ก็ประสบปัญหาภายในหลายประการครับทั้งความแตกแยกของเหล่าขุนนางการขาดการเตรียมพร้อมรับศึกที่ดีพอและการวางยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดทำให้ไม่สามารถต้านทานกองทัพพม่าที่รุกคืบเข้ามาอย่างรวดเร็วได้การล้อมกรุงศรีอยุธยาครั้งนี้กินเวลานับปีครับท่านผู้ฟังลองนึกภาพดูสิครับเมืองที่เคยสวยงามและมั่งคั่งกลับถูกปิดล้อมขาดแคลนอาหารและยุทธปัจจัยผู้คนอดอยากและหวาดกลัวมันเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจอย่างที่สุดใช่ไหมครับและแล้วในวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 กรุงศรีอยุธยาราชธานีที่เคยรุ่งเรืองมากกว่า 417 ปี ก็ถึงการอวสานครับพม่าสามารถตีหักเข้าเมืองได้สำเร็จเกิดการปล้นสะดมเผาทำลายวัดวาอาราม พระราชวังและบ้านเรือนอย่างย่อยยับทรัพย์สินมีค่าถูกกวาดต้อนไปเป็นจำนวนมากผู้คนถูกจับเป็นเฉลยศึกเป็นภาพโศกนาฏกรรมที่ยากจะลืมเลือนจริงๆครับอะไรคือสาเหตุที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาต้องล่มสลายนักประวัติศาสตร์ได้วิเคราะห์ไว้หลายประการครับทั้งความประมาทของผู้ปกครองความขัดแย้งภายในการขาดเอกภาพและความเข้มแข็งของกองทัพพม่าในขณะนั้นมันเป็นบทเรียนราคาแพงที่คนไทยต้องจดจำใช่ไหมครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแสงแห่งความหวังในยามมืดมิดแม้กรุงศรีอยุธยาจะแตกพ่ายแต่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของคนไทยยังไม่มอดดับครับท่ามกลางความสิ้นหวังนั่นเองได้มีบุรุษผู้หนึ่งลุกขึ้นมาเป็นผู้นำเขาคือพระยาวชิรปราการหรือที่เรารู้จักกันในพระนามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก่อนกรุงแตกไม่นานพระยาวชิรปราการได้นำกำลังทหารจำนวนหนึ่งตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกมาได้สำเร็จและมุ่งหน้าไปยังหัวเมืองชายทะเลตะวันออกเพื่อรวบรวมไพร่พลและตั้งมั่นเตรียมการกอบกู้เอกราชท่านผู้ฟังลองนึกถึงความมุ่งมั่นของพระองค์สิครับในสถานการณ์ที่บ้านเมืองล่มสลายการจะลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่นั้นต้องใช้ความกล้าหาญและภาวะผู้นำที่สูงส่งเพียงใดการตั้งมั่นที่จันทบุรีและการต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงเลือกเมืองจันทบุรีเป็นฐานที่มั่นสำคัญพระองค์ทรงแสดงพระปรีชาสามารถในการรวบรวมผู้คนที่มีอุดมการณ์เดียวกันและที่สำคัญคือการสั่งให้ต่อเรือรบจำนวนมากเพื่อใช้ในการยกทัพกลับไปขับไล่พม่าออกจากอยุธยาการกอบกู้เอกราชพ.ศ. 2310เพียงแค่ 7 เดือนหลังกรุงแตกใช่ครับท่านผู้ฟังเพียงแค่ 7 เดือนเท่านั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ทรงนำทัพเรือที่ต่อขึ้นมาล่องมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าโจมตีค่ายโพ3ต้นของพม่าที่ตั้งคุมเชิงอยุธยาอยู่และสามารถขับไล่ทหารพม่าออกไปได้สำเร็จเป็นการกอบกู้เอกราชที่รวดเร็วและน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งครับมันแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในวางแผนและความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมของพระองค์จริงๆครับหลังจากนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงธนบุรีคืนเป็นราชธานีแห่งใหม่เนื่องจากทรงเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาถูกทำลายเสียหายหนักเกินกว่าจะบูรณะได้ในเวลาอันสั้นและยังทรงต้องปราบปรามชุมนุมต่างๆที่ตั้งตัวเป็นอิสระขึ้นหลังกรุงแตกเพื่อรวบรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งตลอดรัชสมัย 15 ปีของพระองค์กรุงธนบุรีต้องเผชิญกับการรุกรานของพม่าอยู่ตลอดเวลาครับพม่าภายใต้การนำของพระเจ้ามังระยังคงพยายามส่งกองทัพเข้ามาโจมตีสยามอยู่เนืองๆแต่ด้วยพระปรีชาสามารถทางทหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินและความร่วมแรงร่วมใจของเหล่าทหารและประชาชนทำให้สยามสามารถป้องกันบ้านเมืองไว้ได้ทุกครั้งครับสงครามครั้งสำคัญในสมัยธนบุรีเช่นสงครามอาแซวุ่นกี้พ.ศ. 2318 ถึง 2319 เป็นศึกใหญ่ที่อาแซวุ่นกี้แม่ทัพผู้มากประสบการณ์ของพม่ายกทัพมาล้อมเมืองพิษณุโลกอย่างหนักหน่วง
แม้สุดท้ายพิษณุโลกจะเสียแก่พม่าแต่ก็เป็นการซื้อเวลาให้ทัพหลวงของสยามเตรียมกำลังได้ทันและในที่สุดพม่าก็ต้องถอยทัพกลับไปเนื่องจากปัญหาภายในและการขาดเสบียงการตีเมืองเชียงใหม่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงให้ความสำคัญกับการยึดครองล้านนาคืนจากพม่าเพื่อเป็นกันชนป้องกันการรุกรานจากทางเหนือและก็ทรงทำได้สำเร็จครับชีวิตของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นเต็มไปด้วยการศึกสงครามจริงๆครับพระองค์ทรงอุทิศทั้งชีวิตเพื่อปกป้องและฟื้นฟูประเทศชาติให้กลับมายืนหยัดได้อีกครั้งเป็นวีรกรรมที่พวกเราคนไทยไม่ควรลืมเลือนเลยใช่ไหมครับการเผชิญหน้าครั้งใหม่และความเปลี่ยนแปลงหลังสิ้นสุดสมัยธนบุรีและมีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีใหม่โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ในปีพ.ศ. 2325ภัยคุกคามจากพม่ายังคงไม่หมดไปครับในทางกลับกันพม่าภายใต้การนำของพระเจ้าประดุงแห่งราชวงศ์คองบองก็ยังคงมีความทะเยอทะยานที่จะพิชิตสยามให้ได้สงคราม9ทัพ พ.ศ. 2328นี่คือสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยครับพระเจ้าประดุงทรงระดมไพร่พลจำนวนมหาศาลถึง9ทัพรวมกำลังพลกว่า100,000 คนยกเข้ามาโจมตีสยามจากหลายทิศทางพร้อมกันหวังจะบดขยี้สยามให้ราบคาบในคราวเดียวท่านผู้ฟังลองนึกภาพกองทัพขนาดนั้นสิครับมันน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนแต่ด้วยพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ 1และสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถวังหน้าพระอนุชาธิราชรวมถึงความร่วมมือร่วมใจของเหล่าแม่ทัพนายกองและไพร่พลสยามสามารถวางแผนรับมือและเอาชนะกองทัพพม่าได้ในทุกสมรภูมิเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของกรุงรัตนโกสินทร์ในระยะเริ่มต้นครับมันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของผู้นำและพลังของความสามัคคีจริงๆนะครับสงครามท่าดินแดงพ.ศ. 2329แม้จะพ่ายแพ้ในสงคราม9ทัพพระเจ้าประดุงก็ยังไม่ละความพยายามครับพระองค์ทรงยกทัพมาอีกครั้งในปีถัดมาแต่ก็ถูกทัพสยามตีแตกพ่ายไปอีกที่ท่าดินแดงจังหวัดกาญจนบุรีหลังจากสงครามใหญ่2ครั้งนี้การรุกรานของพม่าก็เริ่มลดน้อยลงครับแม้จะยังมีการกระทบกระทั่งกันอยู่บ้างตามหัวเมืองชายแดนแต่ก็ไม่รุนแรงเท่าในอดีตปัจจัยหนึ่งก็คือพม่าเองก็เริ่มมีปัญหากับจักรวรรดิอังกฤษที่กำลังแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคนี้ทำให้ต้องหันไปให้ความสำคัญการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามใหม่นี้มากขึ้นการเปลี่ยนแปลงของโลกและจุดสิ้นสุดของสงครามในช่วงศตวรรษที่ 19สถานการณ์ของโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับลัทธิจักรวรรดินิยมของชาติตะวันตกได้แผ่ขยายเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พม่าต้องทำสงครามกับอังกฤษถึง3ครั้งและในที่สุดก็ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปีพ.ศ. 2428เหตุการณ์นี้เองครับที่ถือเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามระหว่างพม่าและสยามที่ดำเนินมายาวนานหลายศตวรรษเพราะเมื่อพม่าสูญเสียเอกราชก็ไม่สามารถที่จะยกทัพมารุกรานสยามได้อีกต่อไปสยามเองในยุคนี้ก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากชาติตะวันตกเช่นกันแต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ที่ทรงดำเนินนโยบายปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยทำให้สยามสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ท่ามกลางกระแสคลื่นแห่งการล่าอาณานิคมบทสรุปและมรดกแห่งสงครามท่านผู้ฟังครับตลอดระยะเวลากว่า3ศตวรรษสงครามระหว่างพม่าและสยามได้ทิ้งร่องรอยและบทเรียนมากมายไว้ให้กับคนรุ่นหลังมันไม่ใช่แค่เรื่องราวของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ในสนามรบเท่านั้นแต่มันคือเรื่องราวของการปรับตัวการเรียนรู้และการสร้างอัตลักษณ์ของชาติผลกระทบต่อการเมืองการปกครองสงครามทำให้เกิดการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางมากขึ้นมีการพัฒนาระบบการทหารและการป้องกันประเทศให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นผลกระทบต่อสังคมและวัฒนธรรมแม้จะรบพุ่งกันก็มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นเช่นกันครับทั้งศิลปะสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตนอกจากนี้สงครามยังหล่อหลอมให้เกิดความรู้สึกชาตินิยมและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยบทเรียนจากประวัติศาสตร์ความขัดแย้งและความสูญเสียจากสงครามเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้จักคุณค่าของสันติภาพ
ความสามัคคีและความไม่ประมาทการเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้ใช่ไหมครับ เรื่องราวของสงครามพม่ากับสยามนั้น ยาวนานและซับซ้อนครับสิ่งที่ผมเล่ามาในวันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของมหากาพย์อันยิ่งใหญ่นี้เท่านั้นยังมีรายละเอียดวีรกรรมของบุคคลต่างๆและแง่มุมอีกมากมายที่รอให้ทุกท่านได้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมครับผมหวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้จะทำให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพความเสียสละของบรรพบุรุษความยากลำบากในการปกป้องบ้านเมืองและความสำคัญของการรักษาเอกราชเอาไว้ได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับกว่าที่เราจะมีประเทศไทยอย่างทุกวันนี้ได้ทุกครั้งที่เรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เราไม่ได้มองเพื่อตอกย้ำความขัดแย้งนะครับแต่เรามองเพื่อเรียนรู้เพื่อเข้าใจและเพื่อนำบทเรียนเหล่านั้นมาปรับใช้กับปัจจุบันและอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมาในปัจจุบันได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีความร่วมมือกันในหลายๆด้านซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับสำหรับวันนี้เวลาของเรื่องเล่าจากอดีตก็คงต้องหมดลงเพียงเท่านี้ครับหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับทั้งความรู้และความรู้สึกร่วมไปกับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ